จาการ์ตามาทำไมคะlet's go back ทำมาดูอะไรกันล่ะกลัว10 กิโลนั่งมอไซค์ทำไมสวัสดีค่ะจากจาการ์ตาสวัสดีค่ะจากจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียค่ะหลายคนที่เคยมาจาการ์ตาจะสงสัยว่ามิ้นมาที่นี่ทำไมคือเรื่องของเรื่องมันเริ่มจากที่หลายๆคนบอกว่าจาการ์ตามีที่เที่ยวไม่ต้องมาจาการ์ตาเนี่ยนะรถติดกรุงเทพอีกนี่คือคำท้าทายเราหรือเปล่าในฐานะนักเดินทางเราไม่เชื่อว่าไม่มีเมืองไหนที่ไม่มีที่เที่ยวและในฐานะคนไทยเราไม่เชื่อว่ามีเมืองไหนจะติดกับประเทศไทยพอหาข้อมูลก็เลยรู้ว่าโหจริงจาการ์ตามาทำไมนะจาการ์ตารถติดจริงเพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่มิ้นจะออกเดินทางไปผจญภัยในวันนี้ให้ดูสิ่งที่เตรียมไปก่อนละกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งของที่แม่ฝากมาให้แหละช่วงนี้ติดใจการฝากของเหลือเกินไปอียิปต์ก็ฝากแผ่นแปะกอเอียนี่คืออะไรนี่หมาแกล้งมิ้นเหรอโอ้ยเธอจอดมานี่พอบอกแม่ว่าจาการ์ตาเป็นเมืองที่รถติดกว่ากรุงเทพแม่ก็ให้อันนี้มานี่ไปเห็นเขาบอกรถมันติดไม่ใช่เหรอนี่อะไรอ่ะเขาบอกลอยคิดเพื่อออกจะบ้าเหรอเงินก็พร้อมแล้วนะคะแล้วก็แอปต่างๆเนี่ยก็โหลดมาแล้วพวกโกเจ็คคือมั่นใจว่าถ้ารถติดยังไงก็โดนมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะแล้วก็สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก่อนที่เราจะไปประจนภัยในประเทศที่ตั้งอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรที่แดดแบบปักหัวแล้วก็ระเบิดตู้มหน้าไหม้เลยนะคะคือครีมกันแดดค่ะอันนี้คืออันที่มินใช้จริงๆใช้มาเป็นเดือนแล้วก็คืออันนี้ค่ะอันนี้ก็คือ Snail White นะคะคือปกติคนใช้ครีมกันแดดเนี่ยจะทาบางๆเพราะกลัวเหนอะมันจะเป็นคราบจะหมดแล้วนะคะบอกเลยว่าการทาครีมกันแดดที่ถูกต้องคือทาแบบหนักนอกจากจะกัน UVA แล้วก็ UVB แล้วนะคะก็คือต้องบางเบาซึมเร็วดูทาเยอะมากทาแล้วหน้ามันไม่แห้งอันนี้คือสำคัญมากช่วยมินดูนะคะมินทาหมดหรือยังนะคะเรียกเลยคะซึมลงไปหมดเลยเห็นไหมคะเท่านี้นะคะก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอาไปผจญภัยกันในตอนที่ชื่อว่าจาการ์ตามาทำไมคะลุยที่แรกที่เราจะไปนะคะก็คือจะไปพอร์ตกันนะคะปิ้ง11 นาที10 กิโลนะคะนี่เวลาประมาณบ่าย 3ไม่ได้แย่มากเนาะหลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเราก็มาถึงย่านโคตาตูวาซึ่งเป็นย่านเมืองเก่านะคะสภาพตึกจะเป็นแนวแบบยุคล่าอาณานิคมมีความเก่าแก่ตั้งแต่ศตวรรษที่16เลยนะถึงแล้วนะคะอยู่นี่นะค่าแท็กซี่58,000นะคะไม่ใช่บาท thank you ที่นี่เหรอคะทำมาดูอะไรกันล่ะตอนนี้นะคะอยู่ที่ท่าเรือซุนดาเกอันนี้อยู่ไหนเนี่ยซุนดาอะไรคะช่วยมินนึกหน่อยได้ไหมคะซุนดาเกราบาค่ะเป็นท่าเรือเก่าแก่แห่งเมืองจาการ์ตานะคะที่นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมดัตช์นะคะถึงเข้ามาที่นี่เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์นะคะเป็นจุดขนส่งเครื่องเทศในสมัยนู้นย้อนกลับไปศตวรรษที่17เลยค่ะแล้วก็ที่เห็นนะก็รู้แหละว่าท่าเรือแห่งนี้นะคะยังมีการใช้งานอยู่จริงแล้วคนเขามาดูอะไรกันคะเนี่ยทำไมมันถึงอยู่ในที่เที่ยวคะเนี่ยงงจง Hi round for boat. Okay how much 50. 30,000 No, 50. How long 20 minutes. 50,000ก็ประมาณ101โอเค let's go what's your name Rupi. Where is your boat อย่างนั้นตายละพีนิซี่ที่เห็นข้างหลังเป็นเรือใบเนี่ยนะคะเขาจะใช้ขนส่งไปที่เกาะพวกสุมาตราบอร์เนียวอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะตอนนี้รู้สึกว่าแดดแรงมากคุณรู้ไหมคะว่าจริงอินโดนีเซียเนี่ยมีเกาะประมาณ
you. โอเค Yeah. เขาให้มาดูในเรือค่ะ ชื่อ KLM ซาเกมบักกาค่ะ You know, semen. อ๋อซีแมน Yeah. Around Sumatera, Palembang, Jambi, sampai Jakarta. โอ้ไปไหนเนี่ย มีจักรยานด้วย Yeah. Chicken Yeah, chicken. Hello Chicken Are you Captain Yeah. Hi Captain คำถามสำคัญตอนนี้คือจะกลับลงไปที่เรืออย่างไร ทุกคนกำลังมองด้วยความลุ้นนะคะอันเจริญผมเบิร์แซวก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปตรงที่จัตุรัสเก่าค่ะของโคตาตัวไปค่ะตอนนี้นะคะมินกำลังรอโกเจ็กอยู่นะคะคือเป็นมอเตอร์ไซค์นะเพราะตอนนี้5 โมงแล้วสภาพรถก็น่าจะเหมือนกับกรุงเทพนะคะก็จะนั่งไปที่จัตุรัสฟาตาฮิราJust a second. Is that correct? 내 사랑은 오케이 어떻게 Let's go. ที่เห็นตรงนี้นะคะคือพลาซ่าที่ชื่อว่าฟาตาฮิราสถาปัตยกรรมแถวนี้นะคะก็แสดงให้เห็นถึงอาณานิคมในสมัยของดัตช์ค่ะชาวต่างชาติคนแรกที่เข้ามาคือโปรตุเกสนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนมือมาเรื่อยจนถึงดัตช์นี่แหละในปัจจุบันนะคะก็คนก็จะมาตรงเนี้ยแล้วก็มาใช้พื้นที่เหล่านี้ในการทำสันทนาการต่างๆมานั่งเล่นฟังเพลงแสดงมีมิวเซียมมากมายรอบตัวมินนะคะกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวชอบมาทำกันก็คือการขี่จักรยานนี่ ขี่จักรยานใส่หมวกถ้ามาที่นี่ต้องแบบมาเช่าจักรยานแล้วก็ขี่อะไรเงี้ยก็แบบนึกว่าจะขี่วนรอบใหญ่ก็คือเปล่าค่ะคือเช่าจักรยานใส่หมวกแล้วก็ขี่วนๆอยู่ตรงเนี้ย How much is it? 20 minutes, 20. I go for the pink one then เอาไปจ้ามองไม่เห็นทางทุกคนดูสนุกกันมากเลยนะคะเหมือนแบบว่าเอนจอยกันอะมานั่งเล่นคุยกันปิกนิกจะมีแบบทุกเพศทุกวัยตรงนี้เลยค่ะทั้งครอบครัวคนรักคนแก่แล้วเป็นกิจกรรมน่ารักอะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่าบัตตาฟิยะร้านสุดดังและสุดเก่าแก่แห่งจาการ์ตาค่ะร้านสวยมากเลยนะคะแนะนำนะถ้ามาให้นั่งชั้นที่2นะคะเพราะว่าจะเห็นวิวข้างนอกด้วยค่ะเป็นเมนูชื่อว่าขึ้นให้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนซุปกะทิเป็ดกับข้าวพร้อมซอสเผ็ดแล้วก็ลิ้นวัวค่ะเราชิมเลยนะซุปเป็ดมันจะแบบหอมๆนิดนึงจังรสชาติจางๆหน่อยไม่รู้สึกแบบโดดเด่นเปรี้ยวปามนะเดี๋ยวไปกินลิ้นวัวดีกว่าอันนี้อร่อยน่าจะเป็นซอสปลาแดงนะนุ่มดีอ่ะที่นี่อาจจะแบบราคาสูงหนึ่งสิ่งที่ได้ก็คือวิวดีแล้วก็ร้านอ่ะมันสวยมากเดี๋ยวมันจะพาไปเที่ยวต่อด้านนอกตอนกลางคืนมืดมากแต่คนก็ยังนั่งกันอยู่เลยค่ะบรรยากาศดีนะคะอากาศไม่ร้อนมากนะไม่น่าเชื่อจริงๆดูแล้วรถก็ไม่ได้ติดมากนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูมินเรียกมอเตอร์ไซค์ของโกเจ็กเราเรียบร้อยช่วงนี้เป็นช่วงมอเตอร์ไซค์มินไม่ค่อยชอบรถติดแต่เท่าที่มองดูไม่ติดแต่ไม่รู้จะติดในภายภาคหน้าหรือเปล่าแต่ในแผนที่เหมือนติดแต่ตรงนี้ดูไม่ติดมินไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวรอดูจริงๆจาการ์ตามีความเหมือนไทยมากประมาณนึงเลยนะคะ
อาหารเยอะ แต่ว่าเราจะยังไม่วู่วามวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีฟู้ดทัวร์นี่คือลุ้นให้รถติดมากเพราะกลัวไม่ได้คอนเทนต์ถามว่าติดไหมก็รอดูเองนะคะ ตอนนี้ถามเลยว่าทำไมถึงเรื่องนั่งมอเตอร์ไซค์10 กิโลรอบเนี้ยจาการ์ตาไม่ได้มีปัญหาอะไรจาการ์ตาดีกว่าที่คิดเยอะมิ้นท์เช็คแผนที่แล้วแบบอ้าว10 กิโลนั่งมอเตอร์ไซค์ทำไมมิ้นท์มันมีความแออัดมากเนาะพื้นที่ถนนไม่เพียงพอแล้วก็มีการใช้รถยนต์ส่วนตัวเยอะมากแล้วก็ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอเท่าไหร่นะคะคือมันก็วุ่นวายประมาณนึงนะกับการค้นหาความจริงค่ะแต่สิ่งที่เห็นได้ก็คือว่าเนี่ยแหละจาการ์ตามาอยู่นี่นะเหมือนอยู่กรุงเทพเลยอะค่ะ โอ้ยนั่งมอเตอร์ไซค์มา30 นาทีนะผมเป็ดมาเลยนะคะดูเลยค่ะตอนเริ่มคลิปเนาะมินเริ่มด้วยอคติประมาณหนึ่งนะว่าเฮ้ยจาการ์ตาจะมาทำไมจาการ์ตารถติดมันจะมีอะไรทำมันไม่สนุกแน่เลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอเราไปมามินรู้สึกว่ามินชอบจาการ์ตานะจาการ์ตาแบบน่ารักอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนคือความน่ารักของที่นี่ทำให้ทุกอย่างกลมกล่อมมากถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรรู้สึกว่าหวือหวาที่ไปดูแล้วแบบโอ้โหอยากจะตีมือตัวเองนิดนึงที่เราเอาอคติมาครอบทุกอย่างไว้ก่อนนะจริงๆการเดินทางคือการทิ้งอคติไว้ที่บ้านแล้วออกไปสนุกกับมันให้มากที่สุดนะคะส่วนเรื่องรถติดที่มินเซลทั้งจาการ์ตาแล้วก็กรุงเทพอันนี้ก็มันก็เป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะจริงๆก็หลายๆประเทศที่กำลังพัฒนาก็ประสบปัญหาเรื่องนี้นะเรื่องการกระจุกตัวในความเจริญแล้วทุกคนก็เข้ามาวู้แล้วทุกอย่างมันก็วู้ระเบิดนะคะพี่บอกก็ยังเป็นปัญหาที่ทุกคนนะเขาก็พยายามแก้แต่ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้จาการ์ตาเขาจะย้ายเมืองเราทำอะไรส่วนกรุงเทพก็ไม่รู้เราจะย้ายเมืองหลวงหรอก็ไม่รู้นะคะมินตอบไม่ได้ไม่ได้อักษรไม่รู้เรื่องเอาเป็นว่าจาการ์ตาน่ารักมากก็อยากให้ลองมากันดูนะคะมินขอตัวไปอาบน้ำแค่นี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืมรอติดตามคลิปหน้านะคะกิน